และทั้งหมดนั้นนะคะก็คือผลงานสะบัดแปลงฮาโลวีนในปีนี้ค่ะคลิปนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังว่ากว่าจะมาเป็นทั้ง5ลุคเนี้ยมันมีกระบวนการยังไงบ้างก่อนที่คนดูจะตัดสินนั้นนะคะว่าแบบทำขึ้นมาเพื่อแบบดึงดราม่าหรือเปล่าหิวแสงหรือเปล่าอยากจะให้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนเพราะบางครั้งเนี่ยการที่คุณเห็นภาพหรือวิดีโอสั้นๆออกไปเนี่ยอาจจะไม่เข้าถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของนั้นก็ได้ก่อนอื่นเลยนะคะต้องทำความเข้าใจว่าคำว่าเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าต้องแต่งผีแล้วไปอีนี่มันมาแต่งเป็นพระเป็นเจ้าเป็นอะไรคือจริงๆนะเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ถูกบิดผิวตามกาลเวลาขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะเผื่อทุกคนเนี่ยเข้าใจไปพร้อมๆกันฮาโลวีนนะคะเป็นเทศกาลของทางตะวันตกเขาเชื่อเป็นวันที่วิญญาณที่อยู่ฝั่งโลกความตายเนี่ยจะกลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มมีการเอารูปปั้นผีภาพวาดเหมือนผีต่างๆเนี่ยมาตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นการแบบหลอกผีอีกทีนึงแต่ความเชื่อเนี้ยก็บิดผิวไปตามกาลเวลาแล้วก็พื้นที่เมื่อเข้าสู่อเมริกาก็เกิดเปลี่ยนเป็นเทศกาลสำหรับการเฉลิมฉลองแล้วก็ความสนุกเทศกาลสำหรับเด็กที่จะได้ออกมาแต่งตัวแรกเริ่มนะคะอาจจะเริ่มแต่งจากผีต่างๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดว่าฮาโลวีนต้องแต่งแค่ผีละแต่งเป็นโจรสลัดแต่งเป็นคนดังหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ในชีวิตประจำวันปกติก็จะถูกมาแต่งกันอยู่ในฮาโลวีนเด็กๆก็จะจอยกับเทศกาลนี้มากนะคะเพราะจะมีการแบบไปเคาะประตูตามบ้านแล้วก็แบบทริกออร์ทริกเพื่อเอาขนมหรือว่าจะหลอกเทศกาลนี้ก็กลายเป็นความสนุกสนานดังนั้นนะก็เลยรู้สึกว่าเทศกาลนี้ไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นผีแล้วรู้สึกว่าปีนี้มันกำลังจะ2022แล้วอะทุกอย่างเป็นสิทธิเสรีที่เราควรจะทำได้พูดได้แสดงออกได้ในเชิงสร้างสรรค์นั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำให้แบบว่าแต่งเพื่อให้ออกมาล้อเลียนเทพเจ้าหรือแต่งมาเพื่อทำให้สิ่งสมมติที่หลายๆคนนับถือเนี่ยให้ดูแย่ลงนายแค่อยากให้ทุกคนเข้าถึงศาสนาหรือความเชื่อเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะหลายๆครั้งอะพอเราพูดถึงเรื่องความเชื่อหรือศาสนาปุ๊บมันเป็นเรื่องที่แบบไม่พูดหรือแบบพูดไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนั่นแหละทำไมพูดไม่ได้อะเราต้องคุยกันสิความเชื่อกับตัวนั้นนะจริงๆนะบางมุมนะก็เป็นคนที่แบบถึงขั้นงมงายก็มีนะบางอย่างที่เราพิสูจน์ไม่ได้อะหลายๆงานที่นัดได้มาโดยที่แบบงงว่าได้ไม่ได้ไงนั่นก็ไม่รู้เกิดจากการที่นัดมูเตลูมาหรือเปล่าแบบว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจึงทำให้แบบนัดได้รับงานนั้นๆแต่บางครั้งในหัวนัดอะมันก็จะมีความคิดแบบพระพุทธเจ้าเขาจะมีคุยกับพระเยซูไหมนึกออกปะหรือแบบเขาจะรู้จักกับเจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่าหรือถ้าสมมติเราเกิดเป็นคนพุทธแต่เราไปย้ายศาสนาตอนเราแก่แล้วเราก็ตายในหนึ่งศาสนาเนี่ยจริงๆเราต้องไปรับบทลงโทษของศาสนาไหนกันแน่นั่นก็เลยรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่ทำให้เรามีความสับสนในตัวเองเพราะว่าความเชื่อมันคือเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้แต่หลายๆครั้งเพราะความพิสูจน์ไม่ได้นั่นแหละมันก็ก่อให้เกิดความสบายใจที่แบบวิทยาศาสตร์ทำให้ไม่ได้คลิปนี้นะคะนัทก็จะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่แนวคิดของนัทว่าทำไมต้องเป็นความเชื่อและศาสนากว่าจะมาเป็นแต่ละชุดเนี่ยมันเกิดจากทีมงานและกระบวนการอะไรบ้างนัทก็เลือกมาทั้งหมด5ลุคด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งพราหมณ์ฮินดูพระแม่กาลีพุทธมหายานเจ้าแม่กวนอิมคริสต์พระเยซูหรือความเชื่อที่เก่าแก่มากๆของโลกนี้เลยอย่างอียิปต์โบราณกับเทพอนูบิสและลุคสุดท้ายนะคะนั่นก็คือพุทธศาสนากับพระนั่นเองตอนนี้ทีมงานเครียดกันนะคะว่าแบบกลัวจะเกิดดราม่ามันจะแรงไปเหรอคะมัมมันจะชัดไปหรือเปล่าเพราะด้วยความที่เราอยู่ในพื้นที่เมืองพุทธอาจจะมีคนแบบไม่อินเยอะเนาะแต่จริงๆที่ญี่ปุ่นมีพระเล่นกีตาร์เทศนาด้วยนะกีตาร์ดีดแบบพังล็อกอะแต่เทศเพื่อให้คนฟังที่เป็นวัยรุ่นน่ะมาฟังแต่ถ้าเป็นบ้านเราปุ๊บก็คือหาว่าไม่สำรวมและสิ่งที่ฉันกำลังจะทำเนี่ยยิ่งกว่าพระดีดกีตาร์อีกแค่เริ่มคิดว่าจะแต่งอะก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์แต่ส่วนตัวนั้นนะรู้ว่านัทตั้งใจทำไปเพื่ออะไรหลายๆครั้งที่ศาสนาเนี่ยก็ปรับตัวตามยุคสมัยไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นการภาพวาดเสมือนหรือปั้นรูปปั้นที่แบบเสมือนพอไหลตามกาลเวลามาเนี่ยก็เริ่มมีการแบบวาดพระพุทธรูปในรูปแบบของการ์ตูนอย่างนี้เรียกเหมาะสมไหมก็ต้องมานั่งคิดกันหรือยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะภาพพระพิฆเนศเนี่ยต้องเป็นแนวนี้แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราจะเจอคนบูชาพระพิฆเนศในรูปแบบที่เป็นแบบเนี้ยออกมาเป็นปางแบบทารกปางน่ารักปางแบบตาแบ๊วมากบางคนก็มองว่าเหมาะสมบางคนก็มองว่าไม่เหมาะสม
ดังนั้นนั่นเลยอยากจะแบบ จะใช้คำว่าทดสอบสังคมมันก็อาจจะใหญ่ไปแค่อยากจะรู้รีแอคของคนเหมือนกันว่า อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาความเชื่อ เท่าไหร่ถึงเรียกว่าลบหลู่ไม่เหมาะสม ชุดแต่ละลุคนะคะ ต้องบอกว่านะก็ตั้งใจทำเต็มที่มากทุกๆดีเทลด้วย ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ กับน้องๆที่มาครีเอทในการทำชุดมาแล้วตื่นเต้นนายก็มีการแบบไปเป็นครูฝึกสอนพิเศษเนาะแล้วก็ให้โจทย์ว่าถ้าสะบัดแปลงจะแต่งธีมความเชื่อเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนแต่ละชุดก็ต้องผ่านการฟิตติ้งผ่านการแก้ไขในหลายๆครั้งกว่าจะออกมาเป็นลุคแต่ละคนได้ดูกัน แล้วพูดถึงขั้นตอนในการแต่งหน้าก็ไม่ง่ายนะคะจริงๆไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เลือดการเพ้นสีทาตัวแต่ละอย่างก็คือเกินกว่าลุคปกติที่เราจะต้องแต่งก็ต้องใช้สกิลในการแต่งนิดนึงแล้วก็รวมถึงใช้สกิลในการลบด้วยเพราะว่ายากแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันลุคแรกที่เราตัดสินใจปล่อยออกมากับโซเชียลเนี่ยก็คือลุคพระแม่กาลีเพราะนั้นรู้สึกว่าพระองค์เป็นที่รู้จักของคนไทยที่จะเข้าถึงง่ายสำหรับกลุ่มแฟนคลับของนัทเป็นลุคที่แต่งออกมาแล้วเนี่ยมันตะโกนมันชัดมันว้าวแน่นอนว้าวซิโดอะไรอ่ะอุ้ยอะไร Amazing มากทำไมมันไม่หนักอะลูกคือเข้าใจว่ามันจะหนักกว่านี้แต่แบบคือตัวหัวคุณทำจากโฟมสีขาวแล้วเครื่องประดับก็จะโฟมยาวแล้วก็เอาอะไหล่มาติดเราไม่ได้ใช้อะไหล่ทองเหลืองนี่แท้ๆแต่ว่าเราทำให้แอปแต่งานดีเทลคือจุกเหมือนเดิมเป็นไงแล้วค่าชุดจุกไหมหลักแสนแม่เอาคืนไปฟีดแบ็กก็เป็นเหมือนที่นาคิดเลยก็คือจะต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยอันไหนไม่เห็นด้วยอ่ะนันก็ยิ่งเข้าไปอ่านเนาะทำไมถึงไม่เห็นด้วยเพราะอะไรอีกหนึ่งอย่างที่น่าคิดสุดๆเลยคือตอนที่นันแต่งเป็นพระแม่กาลีเนี่ยนันก็ถ่ายรูปสวยงามเสร็จแล้วปุ๊บนันก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่าแล้วถ้าพระแม่กาลีมากรุงเทพในปี 2021 เนี่ยจะเป็นยังไงก็เลยเกิดเป็นภาพเซตนี้ขึ้นมาหลายคนบอกว่าแม่กาลีมาแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะสมก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าแต่มีแม่กาลีในเกม ROV นะถือกระทะถือตะหลิวด้วยอันนั้นเหมาะสมหรือเปล่ามีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากมาเมนต้าแต่งเป็นพระเยซูว่าแบบชุดดูโป๊ไปไหมซึ่งเอาจริงๆเล็บเดิมของพระเยซูจริงๆแล้วอ่ะคือเปลือยท่อนบนด้วยซ้ำแล้วก็มีแค่ผ้าเกี่ยวตรงบริเวณสะโพกอยู่แค่ผืนเดียวแต่นั้นก็เลยงงว่าแบบสรีระของเราเนี่ยดูคล้ายเพศหญิงพอเราแต่งแบบนี้เลยดูโป๊เอาแต่ว่าเรฟเฟรนซ์จริงๆผ้าน้อยชิ้นกว่าของนัทด้วยซ้ำทำไมเราไม่มองว่าโป๊หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งนัทรู้สึกว่านี่คือความอยู่รอดของความเชื่อถ้าเรายังแบบสามารถไหลไปตามกาลเวลาได้แต่ถ้าเรามองว่าแต่ต้องไม่ได้เลยต้องเหมือนเดิม 100% เนี่ยอันนี้ก็ยิ่งน่าคิดว่าเหมือนเดิม 100% เนี่ยคือเหมือนเดิมในภาพจำของคุณยุคไหนเราไม่มีทางรู้เลยว่าแม่กาลีจริงๆแล้วอ่ะเป็นยังไงด้วยซ้ำแต่ว่าเรามีภาพจำในช่วงชีวิตของเราว่าเขาต้องเป็นแบบนี้พอเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการที่ไม่เหมือนกับภาพที่เราเคยเห็นมาเราก็มองว่าไม่เหมาะสมหรือลบหลู่หรือเปล่าใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าแม่กวนอิมอะรูปร่างหน้าตาแบบไหนทั้งหมดทั้งมวลก็ผ่านการเล่าเรื่องมาหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเจ้าแม่กวนอิมตอนอยู่ที่อินเดียเนี่ยความเชื่อดั้งเดิมอะเป็นผู้ชายแต่พอมาอยู่ที่จีนปุ๊บเกิดการบิดผิวกับนิทานพื้นบ้านผสมผสานเข้ามากลายเป็นเจ้าแม่กวนอิมในแบบที่หลายๆคนรู้จักแต่จริงๆแล้วเจ้าแม่กวนอิมแบบออริจินอลอะเป็นแบบไหนกันแน่ก็ยังไม่มีใครรู้ดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าทำไมไม่แต่งให้สมจริงใครตอบได้นี่ค่ะคือทิมหลังนะแบบหนักมากแต่ว่าเราก็ต้องสู้เพราะว่าโลเคชั่นที่แบบมันถึงมากตอนนี้เหลืออินเนอร์แล้วก็ความยากคือเจ้าพวกนี้ไม่ยิ้มไงแล้วเราเป็นคนหน้าเซ็กซี่บางทีนะชอบโพสแบบมันก็ไม่ได้มันต้องเป็นหน้าเหมือนแบบโปร่งแล้วละซึ่งแล้วหลังจากที่นัทแต่งไป3ลุคเนี่ยก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่อย่างลุคอานูบิสเนี่ยค่ะด้วยความที่ไกลตัวของคนไทยเนาะเป็นความเชื่อที่ดูแบบไกลตัวมากๆก็ไม่มีคนซีเรียสอะไรเลยปล่อยตรงใช่ปะสวัสดีค่ะชื่ออะไรชื่อฟ้าค่ะชื่อแพรวาค่ะโอเคโจทย์อะไรคะเป็นอานูบิสเลือกศาสนาอียิปต์อะไรอย่างนี้เพราะว่ารู้สึกว่าคนอื่นก็ไม่ค่อยแต่งกันเท่าไหร่แต่พี่ชอบมากเลยนะความยากของลุคนี้นะคะนักคิดว่าน่าจะอยู่ที่การแบบลงสีทั้งตัวเพราะว่านักกะว่าจะแต่งตัวเองเนี่ยเป็นแบบสีม่วง
เป็นอนุบิสก็ต้องใส่แมสนะคะ เพราะคนพื้นที่ตรงเนี้ยไม่ได้อินกับความเชื่อตรงนั้น ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ลุคที่ทำให้เรารู้สึกกังวลมากที่สุด รู้สึกต้องระวังตัวมากที่สุดเลย คือลุคศาสนาพุทธหรือว่าพระสงฆ์นั่นเอง อย่างลุคตอนแต่งอนุบิสไม่มีคนด่าเลยนะ เพราะว่าความเชื่อมันเก่าแก่เกินไปความเชื่ออียิปต์โบราณ แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นความเชื่อที่อยู่ใน ในบ้าน ใช่ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนฟิลค่ะ ชื่อก้างค่ะ สเตอร์ค่ะ เรียนอยู่ปีไหนกันแล้วลูก ปีสาม ค่ะ มหาอะไร ศิลปากร ค่ะ หนูว่าชอบอนิเมะกันอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่าเห็นว่าพี่นัทชอบอนิเมะ หนูก็เลยมาคุยกันว่าแบบว่า ตอนเนี้ยประเด็นในสังคมไทยอ่ะมันมีอะไร แล้วก็เห็นเรื่องพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองที่มาไลฟ์คุยกันอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกัน หนูก็เลยแบบว่าเหมือนพุทธในไทยอ่ะมันแบบว่าจับต้องไม่ได้ มันกำลังจะแบบว่าถูกลืมไป ในขณะที่แบบว่าพุทธและศาสนาอื่นๆในที่อื่นอ่ะมันมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย หนูก็เลยนำแบบว่าแนวคิดมารวมกับ pop culture เพื่อให้เข้ากับสมัยมากขึ้น ก็เลยแบบว่าตีความหมายว่าพระเนี่ยที่แบบว่าพระพุทธเจ้าที่แบบปรับอธรรมแบบว่าคอยขจัดมารก็เหมือนกับสันเวทมนต์ที่งานปรับเหล่าร้ายก็เลยนำมารวมกันตอนแรกหนูคุยกันอยู่แล้วว่าจะโดนอะไรไหมแบบจะมีอะไรไหมแต่หนูรู้สึกว่าคือตอนเนี้ยคนอย่างพวกหนูก็อยากให้มันเข้าถึงได้อะหนูไม่ได้พูดในเชิงลบอะไรหนูแค่เอามาเปรียบเทียบให้ทันสมัยมากขึ้นเฉยๆ อย่างเซเลอร์พศเนี่ยเป็นธีมที่นัทชอบมาก เพราะว่าน้องๆเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มาเพื่อปรับอธรรมปรับเหล่าร้ายเซเลอร์มูนเนี่ยก็เป็นคนที่มาปรับอธรรมปรับเหล่าร้ายเหมือนกันในมุมมองของเด็กอะแบบความอินโนเซนต์อะเขาก็มองว่าจริงๆจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้ากับเซเลอร์มูนเนี่ยก็คือเหมือนกันก็คือการปราบเหล่าร้ายก็เลยเอา2อย่างนี้มาฟิวชั่นกันกลายเป็นเซเลอร์พศน่ารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ความเชื่อเหล่านี้มันยังคงไปต่อได้แม้กระทั่งเรื่องทรงผมก็ยังเป็นที่ถกกับทีมงานว่าสรุปเราจะทำยังไงกันแน่อันไหนที่จะเกิดดราม่าน้อยที่สุดแต่สุดท้ายนะก็ตัดสินใจทำออกเป็นแบบนี้ศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาที่นัทนับถืออยู่แล้วโดยเฉพาะในประเทศที่นัทอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่แตะต้องไม่ได้เลยพูดถึงไม่ได้เลยมีตัวอย่างก่อนหน้านี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นประหลัดขิกกับเซ็กซ์ทอยพระเครื่องสามารถขายได้ทั่วประเทศตีราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่พอเป็นขนมอรัวที่ทำเป็นรูปพระเครื่องผิดกฎหมายเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นเราให้นัทรู้สึกว่านัทต้องทำมันก็อาจจะเป็นการขับเคลื่อนในรูปแบบของนัทเนาะที่นัทถนัดแต่นัทอยากจะยืนยันว่าสิ่งที่นัททำในสะบัดแปลงฮาโลวีนปีนี้นะคะนัทไม่ได้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อแบบลบหลู่ล้อเลียนหรือแม้กระทั่งทำขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบว่าศาสนาไหนดีกว่าศาสนาไหนก่อนที่จะตัดสินนัทนะคะนัทอยากให้มองว่าสะบัดแปลงฮาโลวีนที่นัททำทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่การล้อเลียนศาสนาแต่เป็นเสรีภาพในการแสดงออกทางความเชื่อของนัทที่มีต่อศาสนาและความเชื่อสุดท้ายนะคะอยากจะถามเพื่อนๆว่าความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่ถึงเรียกว่าศรัทธามากแค่ไหนถึงเรียกว่าลบหลู่แล้วเพื่อนๆคิดว่าศาสนาในยุค 2022 ที่จะถึงเราควรแตะต้องได้แค่ไหนในวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ